บนโซเชียลแชร์ว่าผู้หญิงควรฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกตั้งแต่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เพราะจะมีประสิทธิภาพป้องกันได้มากที่สุดชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามกับสูตินรีแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจครับวัคซีนมะเร็งปากมดลูกผู้หญิงควรฉีดตั้งแต่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์จริงไหมครับโดยหลักการทั่วไปการฉีดวัคซีนทุกชนิดบนโลกของเราควรจะฉีดตั้งแต่ก่อนรับเชื้อโรคจึงทำให้วัคซีนมีประสิทธิภาพสูงที่สุดในการป้องกันโรควัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกก็เช่นเดียวกันครับดังนั้นเราจึงควรสนับสนุนให้มีการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกตั้งแต่เด็กผู้หญิงยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ซึ่งปัจจุบันเราแนะนำที่9 ขวบแปลว่าควรฉีดตั้งแต่เด็กเลยเหรอครับมะเร็งปากมดลูกเกิดจากการติดเชื้อไวรัส HPV สายพันธุ์ก่อมะเร็งการรับเชื้อที่เราพบมากที่สุดก็คือการติดต่อทางเพศสัมพันธ์จากการวิจัยในสหรัฐอเมริกาพบว่าวัยรุ่นหญิงอาจจะมีความเสี่ยงกับการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกที่อายุประมาณ12 ปีก็มีการศึกษาในต่างประเทศว่าการฉีดวัคซีนให้คุ้มค่าควรจะฉีดที่อายุประมาณ9 ปีแล้วแบบนี้คนที่อายุเยอะแล้วไปฉีดวัคซีนผลการป้องกันจะต่างกันไหมครับสำหรับสุภาพสตรีที่อายุประมาณ 20-30 ปีขึ้นไปแล้วและยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์การฉีดวัคซีนก็มีประโยชน์มากครับประสิทธิภาพเทียบเท่ากับการฉีดตั้งแต่ในวัยเด็กอาจจะมีผลในเรื่องของปฏิกิริยาในการสร้างภูมิคุ้มกันซึ่งแน่นอนว่าในเด็กสาวจะมีความแข็งแรงของร่างกายระดับภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นก็น่าจะมีมากกว่าแล้วผู้หญิงที่เคยมีเพศสัมพันธ์มาแล้วจะฉีดวัคซีนได้หรือเปล่าครับคนที่มีเพศสัมพันธ์แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องมีเชื้อไวรัส HPV อยู่ในตัวอาจจะยังไม่เคยรับเชื้อมาก่อนก็ได้ดังนั้นในสุภาพสตรีที่เคยมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ยังแนะนำให้ฉีดวัคซีนเพียงแต่ว่าประสิทธิภาพของการป้องกันการเกิดมะเร็งในอนาคตอาจจะด้อยลงไปเหลือประมาณ 70% ผู้หญิงที่อยากฉีดวัคซีนมีการฉีดแบบไหนบ้างครับที่ใช้อย่างแพร่หลายมีแบ่งง่ายๆเป็น2ชนิดก็คือชนิด4 สายพันธุ์กับชนิด2 สายพันธุ์แต่ปัจจุบันมีบริษัทยาผลิตวัคซีนสามารถป้องกันได้ถึง9 สายพันธุ์แต่ว่ายังมีไม่แพร่หลายมากนักและราคายังค่อนข้างสูงการฉีดวัคซีนปัจจุบันฉีด3 เข็มแต่ในเด็กที่อายุประมาณ9 ขวบองค์การอนามัยโลกทำการศึกษาพบว่าการฉีดเพียง2 โดสก็สามารถป้องกันได้เท่ากับการฉีด3 โดสฉีดครั้งเดียวจะป้องกันได้ตลอดไปเลยไหมครับเนื่องจากวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกเพิ่งมีอยู่บนโลกของเราเพียง10 กว่าปีเท่านั้นยังไม่สามารถตอบได้ว่าการฉีดวัคซีน1 คอร์สสามารถมีภูมิต้านทานระยะยาวตลอดชีวิตหรือไม่แต่มีการศึกษาในต่างประเทศพบว่าระดับของภูมิต้านทานสามารถอยู่ได้มากกว่า10 ปีจากการคำนวณด้วยคอมพิวเตอร์อาจจะทำให้ภูมิต้านทานอยู่ได้ตลอดชีวิตทั้งนี้เราคงต้องรอการวิจัยหรือรอจนกว่าวัคซีนที่เรามีอยู่กับเราไปสักประมาณ 50-60 ปีนับจากนี้การป้องกันมะเร็งปากมดลูกนอกจากฉีดวัคซีนแล้วก็ยังมีวิธีอื่นด้วยครับในทางทฤษฎีสุภาพสตรีทุกคนควรฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกการป้องกันจริงๆแล้วมีหลายวิธีเพียงแต่ว่าการฉีดวัคซีนจะช่วยป้องกันตั้งแต่ขั้นที่1เลยคือไม่ให้เกิดการติดเชื้อเข้ามาแต่ในประชากรหรือคนไข้บางคนที่อาจจะเข้าไม่ถึงวัคซีนก็ไม่ต้องตกใจการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกก็มีประโยชน์ตรวจอย่างน้อย1 ปีครั้งหรือ2 ปีครั้งก็ยังดีเมื่อเราเจอมะเร็งปากมดลูกเกิดขึ้นเราจะได้เจอตั้งแต่ระยะเริ่มต้นสามารถรักษาได้รักษาทันแต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกก่อนการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกมีประสิทธิภาพสูงสุดเป็นเรื่องจริงและแชร์ต่อได้ครับลดความเสี่ยงโรคร้ายด้วยการป้องกันเอาไว้ก่อนตั้งแต่เนิ่นๆนะครับยังมีหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์เช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์